มกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสักครู่พี่โถขอเชิญทุกท่านน้อมกับพระอาจารย์สุชนพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบสักครู่นี้นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะมัตเถรัตนาตยัสสะขอนอบน้อมพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับก่อนที่อาตมาจะเดินทางไปทางสหรัฐนะแล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้พบกันอย่างน้อยก็ประมาณ3 อาทิตย์นะเราก็มาฟังธรรมะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการที่จะปฏิบัติธรรมในทางการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเรามีความต้องการเริ่มต้นด้วยการทำใจให้สงบอันนี้เมื่อมีความต้องการทำใจให้สงบเนี่ยเราก็เลยเรียนรู้เรื่องกรรมฐานตอนนี้เวลาเรียนรู้เรื่องกรรมฐานเนี่ยเราก็จะเอาอุบายหรือกรรมฐานอันใดอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของอานาปานสติก็คือดูลมหายใจเข้าออกหรือว่าวิชาต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้จะเป็นพองยุบก็ดีจะเป็นเรื่องสัมมาอรหังเรื่องพุทโธอะไรเนี่ยก็คือเป็นแนวทางในการทำสมาธิเพื่อให้ใจของเราสงบ อันนี้เวลาที่เราเลือกที่จะกำหนดรู้อารมณ์อันใดอันหนึ่งนะเราก็จะมีความตั้งใจที่จะกำหนดรู้อารมณ์เหล่านั้นนะในนี้เราก็จะจดจ่อเราก็พยายามที่จะกำหนดรู้อารมณ์เหล่านั้นนั้นในช่วงแรกๆที่เราทำเนี่ยเราก็กำหนดได้ไม่นานแป๊บๆมันก็หายไปแป๊บๆมันก็ใจของเรานี่ไปไหลไปนั่นน่ะเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้จิตมันก็จะไม่สงบแต่ความพยายามของเราเนี่ยเราก็จะทำต่อเนื่องเมื่อเราทำต่อเนื่องเนี่ยสักระยะหนึ่งไปแล้วเนี่ยใจเราก็จะเริ่มคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานเพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่เคยได้ยินมาสิ่งที่เราเคยฟังกันมาเราก็จะเริ่มเห็นสภาพนั้นๆว่าโอ้ลมหายใจถ้าสมมุติว่าใช้ลมหายใจเป็นอารมณ์กรรมฐานเราก็จะเริ่มเห็นว่าโอ้ลมหายใจเนี่ยเราเริ่มมองเห็นแล้วว่าเวลาลมหายใจเข้าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เวลาลมหายใจออกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เราก็จะเริ่มเห็นแม้กระทั่งเรื่องความรู้สึกในร่างกายเองเนี่ยบางครั้งคนหลายคนนะจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้สึกความรู้สึกต่างๆในร่างกายได้เพราะจิตยังตกอยู่ในความประสบการณ์ต่างๆที่มันเจอในอดีตบ้างแล้วก็คิดอยู่ในเรื่องนั้นๆบ้างก็เลยไม่สามารถที่จะเห็นความรู้สึกต่างๆนั้นได้ แต่เมื่อทำไปสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกว่าในร่างกายเนี่ยมีเวทนาอยู่ตลอดเวลามีความรู้สึกตรงนั้นความรู้สึกตรงนี้ตึงเครียดอยู่ตรงนั้นนะเจ็บปวดอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นเวทนาเหล่านั้นความรู้สึกเหล่านั้นบางทีก็เป็นเหตุทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาได้เหมือนกัน
สมัยที่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกรู้สึกต่างๆเหล่านี้เลยและเราก็อ่าไม่ได้เห็นความรู้สึกเหล่านี้อยู่นานๆอย่างนี้แต่หลังจากปฏิบัติธรรมแล้วก็เห็นความรู้สึกเหล่านั้นอยู่นานเหลือเกินนะมันก็เป็นเหตุทำให้มีความกังวลเกิดขึ้นได้อีกแง่หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เนื่องจากสามารถที่จะกำหนดเห็นอ่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนั้นแล้วก็จิตมันก็จะเริ่มเข้าที่ได้เหมือนกันในขณะเดียวกันถ้าหากว่าจิตยังไม่ได้เข้าที่หรือถ้าเรายังไม่ได้ฝึกฝนที่จะให้กำหนดรู้อาการเหล่านั้นนะเราก็จะไม่เห็นเช่นกันนะไม่สามารถกำหนดได้เช่นกันเพราะความสงบเป็นเหตุทำให้เราก็สามารถกำหนดได้และการกำหนดได้นั้นก็เป็นเหตุทำให้ความสงบก็เกิดขึ้นเหมือนกันอันนี้คือเอื้อกันนะต่างฝ่ายก็เอื้อกันเหมือนกันทีนี้เมื่อมีความสงบเกิดขึ้นก็ถ้าหากว่ายังมีปัญญาหรือสติปัญญาดีก็จะเกิดความประทับใจเกิดความภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกปีติเกิดขึ้นว่าฉันทำได้แล้วเนี่ยมันน่าแปลกใจในเรื่องนี้เรื่องนี้ก็คือเนื่องจากว่ามีโยมท่านหนึ่งฝรั่งคนท่านฝรั่งคนหนึ่งนะซึ่งเป็นผู้บริหารในองค์กรที่ช่วยเหลือผู้ที่ติดยาและเหล้าและมีความคิดที่จะอยากจะออกจากการติดยาและเหล้าเนี่ยเขาหลังจากที่เราได้อ่าฝึกสมาคือได้ออฟเฟอร์เรื่องการทำสมาธิมา3 ครั้งในนี้เขาก็สนใจที่จะมาทำสมาธิแต่นี้หลังจากเขามาทำสมาธิแล้วเนี่ยแหมความเครียดต่างๆที่เขามีอยู่เนื่องจากว่าเขาทำงานกับคนที่มีปัญหาด้านเรื่องของอ่ายาที่ติดยาแล้วก็เหล้าเขาก็รับอารมณ์เหล่านั้นมาทำให้เขาเองมีปัญหาอยู่คือเครียดอยู่เหมือนกัน ทีนี้หลังจากเขาได้มาฝึกสมาธิมา2-3 ครั้งเขาก็ติดตามมาฟังแล้วก็ปฏิบัติธรรมทางออนไลน์มาสักระยะหนึ่งและนี้ช่วงเวลาที่แนะนำเรื่องของการเจริญเมตตาภาวนาอาตมาก็จะพยายามให้เชื่อมกับหัวใจก็คือรู้สึกตัวทั่วพร้อมเสร็จแล้วก็มาให้รู้สึกที่หัวใจตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเห็นและเขาไม่ค่อยรู้สึกว่าหัวใจที่มันเต้นรำหรือมีการกระเพื่อมทีนี้เขาก็ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเขาไม่รู้สึกแต่เขาก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งอาทิตย์นี้นะโยมเขาก็เล่าให้ฟังก็คือเขารู้สึกภูมิใจมากมีปีติมากที่เขารู้สึกว่าหัวใจของดิฉันเนี่ยมันมีเต้นอยู่นะก็คือมันกระเพื่อมอยู่ที่จริงก็โดยธรรมชาติแล้วอะถ้าหัวใจไม่เต้นเราตายแล้วนะแต่ว่าเขาก็เขาก็บอกในลักษณะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้สึกการเต้นรำของการเต้นของหัวใจเลยนะแต่ตอนนี้มาเห็นการเต้นของหัวใจรู้สึกได้ว่าหัวใจกำลังเต้นอยู่โอ้เขารู้สึกว่าภูมิใจมากเกิดปีติมากเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเดิมทีเขาไม่เคยรู้สึกเลยแต่ตอนนี้รู้สึกแล้วเขารู้สึกภูมิใจว่าหัวใจมันเต้นอยู่เนี่ย และเมื่อเขารู้สึกหัวใจมันเต้นอยู่ได้แล้วเนี่ยเขาก็เลยมารู้สึกอ่าเวทนาต่างๆในร่างกายมองเห็นได้ชัดมากขึ้นนะนี่ก็คือผลของการปฏิบัตินั่นเองเมื่อมาปฏิบัติอย่างนี้อ่าก็กำหนดได้ความสงบก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะแหละเรื่องที่สำคัญก็คือเราต้องฉลาดนั่นเอง เราต้องฉลาดพัฒนาตัวเราพัฒนาจิตของตนพัฒนาความเข้าใจของตน
ในสภาพธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าสภาวะเพราะว่าเวลาที่เราต้องการปฏิบัติธรรมเวลาที่เราอยากจะฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดความสงบเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะกำหนดรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นหลักเราเลือกที่จะไปกำหนดรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่สภาวะเนี่ยหรืออารมณ์ต่างๆที่จะมาเยือนเนี่ยเขาจะเลือกเรานะอันนี้คือเราต้องเข้าใจตรงนี้นะมันเลือกเราแต่เราไม่เลือกมันเราก็จะเลือกแค่อารมณ์กรรมฐานของตนแต่อย่างไรเราถึงแม้เราไม่อยากได้ไม่อยากให้มันมาไม่อยากให้มารบกวนนะแต่มันก็มาเลือกเราอยู่ดีมันก็มาดึงเราไปคิดโน่นคิดนี่อยู่ดีการคิดตรงนี้ก็คือมันก็เห็นเราเรียกภาษาธรรมเราเรียกกันว่านิวรณ์ห้านั่นเองก็คือกามฉันทะพยาบาทอ่าทีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็อ่าออ่าวิจิกิจฉานั่นเองนะเนื่องจากว่าเราอ่ายังไม่ได้ฝึกฝนจิตมันก็เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งห้าโดยอาศัยนิวรณ์ทั้งห้านี่แหละนะก็พาไปอ่าให้เพลิดเพลินไปเพลิดเพลินจนจิตเนี่ยอืก็หยาบมากขึ้นหยาบมากขึ้นหยาบมากขึ้น จนเราไม่รู้สึกตัวว่ามันเป็นไม่ใช่ของเรา มันเป็นไม่ใช่เรื่องที่อ่าเราเราควรจะคิดอยู่หรืออยู่กับมันแต่มันพาเราไปอันหนึ่งอันเดียวกันไปแล้วมันหนามากจนเรามองไม่เห็นแล้วมันก็เป็นธาตุของจิตของเราไปเลยอืมแต่เมื่อมาฝึกแล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ้อนิวรณ์เหล่านี้เป็นเหตุทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณทั้งห้า เราก็จะเริ่มเห็นความอยากมีอยากเป็นความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะอ่าจิตที่ไม่สงบจิตที่วุ่นวายจิตที่มีความสงสัยอยู่เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเมื่อเราเริ่มเห็นอย่างนี้นะจิตเราก็เริ่มเข้าที่เมื่อจิตเราเริ่มเข้าที่สภาวะต่างๆมันก็จะเริ่มกระจ่างมากขึ้นทุกครั้งที่สภาวะมันเกิดขึ้นเรากำหนดได้ สภาวะเหล่านั้นอย่างที่พูดคือมันเกิดขึ้นของมันเองนะเกิดขึ้นของมันเองตามธรรมชาติซึ่งเป็นธรรมชาติที่เหตุปัจจัยเนี่ยเมื่อมาร่วมกันแล้วมันก็จะเกิดเป็นเหตุปัจจัยทำให้มันอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นสภาวะเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแต่สภาวะเหล่านั้นน่ะถ้าหากว่าเรามองเห็นมองดูด้วยอ่าปัญญามันก็จะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มองด้วยปัญญามันก็จะครอบงำเราเหมือนกันดังนั้นการเจริญกรรมฐานของเราเนี่ยนอกจากจะเพียงแค่เรากำหนดรู้เพื่อที่จะเกิดความสงบแล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาของเรานะพัฒนาจิตของเราไปเข้าใจถึงสภาวะที่มันเกิดขึ้นแต่ละขณะแต่ละขณะที่เขามาเลือกเราแล้วเกิดขึ้นนั้นไม่ให้มาครอบงำเรา กำหนดได้ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นทันทีที่มันเกิดปั๊บเราสามารถกำหนดได้เมื่อเรากำหนดได้แล้วเราก็จะไม่เป็นทาสของมันเราไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะปรุงแต่งหรือคิดในเรื่องนั้นๆราไปเหมือนนะพาหิยะนะที่พาหิยะเนี่ยเคยเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเอามากราบไหว้สักการะบูชา หลงอยู่ในความคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แต่เมื่อทราบว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนะก็อยากจะไปกราบพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะฟังธรรมะแต่ได้เดินทางไปไกลนะเดินทางไปหาพระพุทธเจ้าเมื่อไปถึงที่วัดก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าช่วงเช้าท่านก็เดินทางไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านอยู่
เมื่อทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเดินทางไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านก็รีบไปกราบขอให้พระองค์สอนธรรมะให้กับข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าปฏิเสธถึง4 ครั้งว่าช่วงนี้ไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่จะฟังธรรมะช่วงนี้เป็นเวลาที่ไม่เหมาะให้ไปรออยู่ที่วัดเถิดนี่พระพุทธเจ้าทรงห้ามถึง3 ครั้งแต่พาหิยะเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยความแรงกล้าอยากฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเขาก็ขอให้พระองค์สอนครั้งที่4เมื่อพาหิยะตื้อพระพุทธเจ้าให้สอนธรรมะเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เกิดความสงสัยด้วยกรุณาธิคุณของพระองค์ก็เลยมองดูว่าเหตุไฉนหนอคนคนนี้เนี่ยปริพาชกคนคนนี้เนี่ยกราบไหว้แล้วก็ตื้อขนาดนี้นะแต่นี้ด้วยกรุณาธิคุณของพระองค์ พระองค์ก็ทราบว่าคนคนนี้เนี่ยมีอุปนิสัยที่สามารถบรรลุได้และในขณะเดียวกันก็คืออายุไขของคนคนนี้เนี่ยน้อยเหลือเกินเดี๋ยวก็ตายแล้วก็เพราะเหตุนี้พระองค์ก็เลยสอนธรรมะว่าดิเทจิตมาตังพระวิสตินะสุเตสุตมาตังพระวิสติมุเตมุตตมุตังมุตเตมุตตมาตังพระวิสติวิญญาเตวิญญาตังพระวิสตินะเป็นต้นนะซึ่งก็หมายความว่าเห็นก็สักว่าเห็นหนอให้รู้ว่าเห็นหนอนะได้ยินก็สักว่าได้ยินหนอให้รู้ว่าได้ยินหนอรู้ก็สักว่ารู้หนอแล้วก็ให้แจ้งก็รู้ว่าให้แจ้งหนอนะทีนี้พระองค์ไม่ได้จบอยู่ที่ตรงนี้นั่นก็หมายความว่าเวลาที่มันหูได้ยินเสียงตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงและวิญญาณรับรู้อารมณ์ต่างๆรู้แจ้งนั้นเกิดขึ้นพับสามารถกำหนดได้ทันทีและเวลากำหนดนั้นก็คือเพียงแค่สิ่งที่มากระทบมันก็กระทบและเราก็สัมผัสสิ่งนั้นๆไปและช่วงเวลานั้นเราไม่มีสิ่งนั้นก็คือพาหิยะเนี่ยก็คือไม่มีตัวเราเป็นผู้เห็นไม่มีตัวเราเป็นผู้ได้ยินไม่มีตัวเราเป็นผู้รู้ไม่มีตัวเราเป็นรู้แจ้งผู้รู้แจ้งไม่มีก็คือไม่ให้ตัวเราเนี่ยแทรกเข้าไปไม่ให้ตัวเราเนี่ยไปอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นแต่นี้เราก็สามารถทำได้ในกรณีที่ถ้าหากว่าสติของเราดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าปัญญาของเราไม่พอนะกำหนดได้แต่เราก็ยังมีตัวเราอยู่ว่าเราคือใครนะใครเป็นผู้เห็นนะเราก็จะมีตั้งคำถามว่าแล้วคือใครคืออะไรอย่างนี้มันก็ทำให้เราก็ไม่พัฒนาเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้เช่นกัน นี่ก็คือมีเรื่องก็คือมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งชาวศรีลังกามาปฏิบัติแล้วก็ศึกษาธรรมะมานานพอสมควรนะและโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่มีศรัทธาในพระศาสนาอย่างมากนะแล้วก็เรียนนอกจากจะธรรมะแล้วเนี่ยก็ยังเรียนเรื่องศึกษาเรื่องของพระวินัยด้วยทีนี้การปฏิบัติธรรมนั้นก็คือเขาทำจริง แต่แทนที่จะมารู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงที่มันปรากฏขึ้นต่อหน้าในช่วงเวลาที่กำลังทำอยู่นั้นนะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเอาเรื่องราวของธรรมะเนี่ยมาคิดปรุงแต่งอันนี้คำถามของเขาก็คือว่าอ่าเวลาที่เรามองเห็นคนอื่นเราจะกำหนดว่ารูปนามนะได้อย่างไรและตัวเราเนะ่ะคืออยู่ตรงไหน เราต้องมองเห็นทุกอย่างเป็นรูปนามใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็เพราะเนื่องจากว่าตัวตนเองยังมีอยู่แล้วก็พยายามเอาตัวตนเนี่ยไปกำหนดสภาวะนั้นว่าอยากให้สภาวะนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้สภาวะนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือนึกคิดปรุงแต่งในข้อธรรมะที่เขาศึกษามาว่าเป็นรูปนามและก็พยายามบังคับให้เห็นรูปนามนั่นเองซึ่งเป็นไปไม่ได้อืม นั่นเป็นเพียงแค่วิปัสสนุกนะก็คือนึกเอาว่านั่นคือวิปัสสนาไม่ใช่เป็นความจริงนะตามความเป็นจริงที่เขากำหนดรู้แล้วก็เห็นเรื่องนั้นๆแล้วก็สามารถกำหนดได้ว่านี่คือรูปกับนามนั่นเองเพราะฉะนั้นในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือการกรรมฐานของเราถึงแม้ว่าเราเริ่มต้นที่หาความสงบด้วยการกำหนดรู้อารมณ์ แล้วต่อมาก็คือเกิดความสงบทางจิตใจและช่วงเวลานั้นแทนที่จะอยู่กับมันเฉยๆเราต้องพัฒนาจิตของตนก็คือเพื่อพัฒนาจิตของตนเพื่อให้เข้าไปเห็นเข้าไปรู้สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราเรียกกันว่าอารมณ์ที่มาเยือนหรืออารมณ์กรรมฐานอารมณ์ต่างๆที่มันมาเยือนเรียกว่าอารมณ์รอง เราก็ต้องกำหนดรู้ให้ได้กำหนดรู้ในอารมณ์เหล่านั้นเมื่อเรากำหนดไปกำหนดมาเนี่ยเราก็จะเข้าใจก็คือด้วยธรรมชาติแล้วอารมณ์มันจะเกิดขึ้นของมันเองมาเลือกเราเราไม่เลือกมันแต่มันเลือกมามาเลือกเราก็เป็นเหตุถ้าหากว่าเราขาดสติปุ๊บจิตเราก็จะไหลไปกับอารมณ์นั้นๆสภาวะธรรมที่มันปรากฏขึ้นนั้นๆแล้วก็มีตัวเราของเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ไม่เห็นสภาวะธรรมนั้นๆเป็นของแท้ตามความเป็นจริง เมื่อเราไม่เห็นเช่นนั้นก็จะมีตัวตนสร้างขึ้นมาทันทีก็มีรูปร่างมีรูปนามเกิดขึ้นแล้วเราก็กำหนดเอาว่านี่คือรูปนามแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเห็นรูปนามที่แท้จริงที่จริงก็คือเมื่อเราเข้าใจสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นถ้าเรากำหนดได้กำหนดเป็นเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่มันมาถูกกระทบเราเนี่ยมันเป็นรูป และเรากำหนดรู้อาการกระทบนั้นกับสิ่งที่มากระทบนั้นก็คือนามเมื่อเราสามารถกำหนดได้ว่าทุกอย่างที่มากระทบกับเรานั่นคือรูปและใจไปใส่ใจหรือเอาใจไปกำหนดรู้การกระทบเหล่านั้นนั่นเป็นนามเราก็รู้แล้วในมินนี่อะไรว่าเป็นเป็นธาตุเล็กๆนะ การกำหนดรู้แบบเล็กๆซึ่งต่อมาเมื่อเรากำหนดไปกำหนดมานะอย่างแท้จริงตามสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นนะเป็นต้นก็เท่ากับว่าเรากำลังอยู่กับสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะและแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นเราสามารถกำหนดได้นั่นก็คือเราอยู่กับปัจจุบัน การอยู่ปัจจุบันขณะนั้นก็คือเราสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างหนึ่งจิตเราเป็นอย่างหนึ่งในการกำหนดรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับใจที่ไปรับรู้นั่นก็คือเราก็เข้าใจว่าโอ้อันนี้แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันปรากฏเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีตัวเราในนั้นเราไม่ใช่ตัวนั้นเราก็จะเข้าใจอย่างนี้ปัญญามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็เป็นขั้นเป็นตอนนะยิ่งทำเท่าไหร่เราก็จะเริ่มเข้าถึงมากขึ้นยิ่งเราทำบ่อยๆเนี่ยความเข้าใจมันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ความสงบเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาแต่มากกว่านั้นเราต้องพัฒนาให้เห็นเข้าใจสภาวะต่างๆว่ามันเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดขึ้นและการเกิดขึ้นนั้นคือเขาเลือกเราไม่ใช่เราเลือกเขา ทีนี้ต่อมาเนื่องจากว่าเราฝึกมาเนี่ยเราก็เข้าใจถึงก็คือว่าโอ้มาเลือกเราเมื่อเรากำหนดได้เราก็รู้ว่าอันนี้คืออย่างหนึ่งเราเป็นอย่างหนึ่งเมื่อกำหนดเป็นเราเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเราก็จะเข้าใจก็คือว่าต่างคนต่างก็
ตกอยู่ในสภาพลักษณะที่มีความเป็นอนิจจังก็คือเปลี่ยนแปลงอ่ามันเป็นสิ่งที่อนัตตาก็คือไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันอยู่ถาวรและเราไม่ใช่เป็นมันสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นเรานั่นก็สภาวะต่างๆที่มันไม่ใช่ของเราเลยเราก็สามารถมองเห็นได้แล้วเมื่อเรามองเห็นเช่นนี้สภาวะเหล่านั้นมันก็ดับไปของมันเองตามธรรมชาตินั่นเองในนั้นไม่มีตัวเราไม่ใช่เรานั่นเองนั่นก็เป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้เช่นกันนะมักมีอยู่ผู้เดินไม่มีบางทีตอนแรกๆฟังแล้วเนี่ยมันจะเป็นได้ยังไงมันแปลว่าอะไรมักมีอยู่แต่ผู้เดินไม่มีนิพพานมีอยู่แต่ผู้ที่เข้านิพพานไม่มีในนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เรายังไม่เข้าใจสภาวะธรรมต่างๆที่มันปรากฏขึ้นต่อหน้าในช่วงเวลาปัจจุบันขณะและเรากำหนดไม่ทันเราก็จะมีการสร้างตัวตนขึ้นมาและเราก็ไม่เห็นมรรคและเราก็ไม่เห็นนิพพานแต่ทุกวันนี้ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจเราก็จะค้นหามรรคตามที่เราคิดตามที่เราเป็นก็คือตัวเรานี่แหละไปกำหนดมรรค นิพพานก็เช่นกันตัวเรานี่แหละไปกำหนดนิพพานนั้นว่าเอแล้วนิพพานแล้วเราจะอยู่ไหนมรรคเนี่ยก็คือเป็นอย่างไรแต่แท้จริงเวลาเราปฏิบัติไปเราก็จะเห็นก็คือขนาดแค่ความรู้สึกสภาวะที่มันเกิดขึ้นหนึ่งสภาวะเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนและการอยู่ของเราเนี่ยเราก็เข้าใจก็ค่อยๆย้อนกลับมาดูพิจารณาเราก็เข้าใจคือแม้ตัวเราเองก็คือไม่ใช่เรา มันก็เป็นสิ่งที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยต่างๆมาร่วมกันแล้วก็มีตัวเราเกิดขึ้นถ้าหากว่าเหตุปัจจัยมันออกไปนั่นก็คือรูปนามมันแยกออกมาแล้วที่แท้เราก็จะไม่มีเป็นเช่นนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็คือนิพพานที่แท้จริงก็คือเมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแล้วก็เราเข้าใจว่าตัวตนไม่มีไม่อยู่นั่นก็คือสภาพที่เราจะเข้าถึงนิพพานนั่นเองในการถึงนิพพานแน่นอนในทางพระพุทธศาสนามันคนละอย่างกับการเข้าถึงโมกษของศาสนาอื่นๆศาสนาอื่นๆเนี่ยการจะเข้าถึงโมกษธรรมเนี่ยเราต้องตายถึงจะไปถึงบางทีก็ตายไปแล้วเราก็ต้องรออยู่ในใต้ดินนะเป็นหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายไม่รู้ละกี่ปีรอจนกระทั่งโลกจะแตกแล้วพระเจ้าจะถึงมาตัดสินให้จะขึ้นหรือจะลงนั่นเองคือไม่รู้ว่าวันไหนฝังอยู่ในใต้ใต้ดินนั่นเองแล้วถึงจะได้ไปเกิดกับร่วมอยู่กับพระเจ้าหรือว่าตกยังตกอยู่ตกไปในนรกถาวรไม่มีความไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ไขเพิ่มเติมได้เลยนะก็คือหาความนิรันดรนั่นเองก็คือความหาความอ่าอยู่อัตตาของตนให้ถาวรนั่นเองซึ่งตรงข้ามกับพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาคือไม่มีตัวตนที่ถาวรและในขณะเดียวกันคือไม่จำเป็นที่จะต้องตายถึงจะเข้าถึงโมฆะธรรมในทางพุทธศาสนาเราสามารถเข้าถึงนิพพานได้ช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ยังมีเดินไปไหนมาไหนอยู่ การเข้าถึงนิพพานของพระพุทธศาสนาก็คือว่าดับนั่นเองก็คือเข้าใจรูปนามนั่นเองหรือเข้าใจสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะแต่ละขณะแต่ละขณะเท่านั้นเองนะเหมือนพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยปรินิพพานเข้าถึงนิพพานนั่นก็คือช่วงที่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในอายุไขของท่าน35 ปีนั่นเองหลังจากนั้นพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ถึง45 ปีและตลอดเวลา45 ปีที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็แบ่งปันเรื่องราวที่เกี่ยวกับการกำหนดรู้เพื่อเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง ตลอด 45 ปีที่พระองค์สอนอยู่นั้น ทั้งหมดเนี่ยก็คือต่อมาเราก็เรียกว่าเป็นพระพุทธศาสนาซึ่งเราก็ตอนนี้เราปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง
การจะเข้าถึงนิพพานนั้นเร็วหรือช้าแน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดรู้สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นและก็เข้าใจอย่างแท้และการเข้าใจนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิริยะของเราว่าวิริยะของเรามีมากน้อยเพียงใดแล้วการวิริยะความเพียรของเรานั้นก็คือบนพื้นฐานบุญบารมีที่เราสังสมมานั่นเองถ้าหากว่าเรามีการสังสมบุญบารมีมานานแล้วก็มาปฏิบัติธรรมนะแล้วก็เท่ากับว่าเส้นผมบังภูเขาอยู่เฉยๆก็มีการปฏิบัติธรรมแล้วครูบาอาจารย์แนะนำมาปุ๊บเอาเส้นผมนั้นออกเราก็กำหนดได้โอ้นี่คือภูเขาเราก็รู้ว่าโอ้นี่คือสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นกำหนดทันกำหนดเป็นกำหนดรู้กำหนดเห็นญาณปัญญาก็เกิดเมื่อญาณปัญญาเกิดก็หลุดพ้นพอดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถบรรลุได้เราก็บรรลุได้เหมือนกันนะเราก็ไม่รู้ว่าเราสังสมบุญบารมีมาเท่าไหร่บางทีเราก็สังสมบุญบารมีมามากพอสมควรนะกำลังจะบานเหมือนดอกบัวรอพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้นเองก็ได้เหมือนกันเราก็ชะล่าใจไม่ได้เราก็ต้องฝึกฝนมาเรื่อยๆในการฝึกฝนความเพียรพยายามนี้ก็อีกแง่หนึ่งก็คือถ้ายังไม่บรรลุเราก็สร้างเหตุปัจจัยก็คือสร้างสังสมบุญบารมีมาเรื่อยๆเหมือนกันก็คือมีแต่จะได้กันได้ไม่มีเสียเลยการปฏิบัติธรรมนี้ ตั้งแต่ที่เราจุดเริ่มต้นการฝึกเราก็มีแต่จะได้กันได้ทั้งนั้นนะไม่มีเสียเลยซึ่งบางทีคนเขาเข้าใจกันว่าการปฏิบัติธรรมคือเสียเวลาการปฏิบัติธรรมคือเสียเงินเสียทองเสียนะนี่ก็มีมากพอสมควรจนไม่เห็นประโยชน์ของการทำสมาธิก็เลยไม่ได้มีแต่จะเสียกับเสียทั้งนั้นแต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีเสียเลยมีแต่จะได้กันได้ ทุกขณะทุกระยะทุกวันทุกชั่วโมงมีแต่จะได้การได้ตรงนี้ไม่ใช่เพราะเราอยากได้แต่เพราะเราอยากทำมีความเพียรพยายามที่จะทำมาเรื่อยๆเมื่อเราทำมาเรื่อยๆนี่เรียกว่าทำเหตุผลที่จะได้มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเราก็จะได้ผลนั้นๆไปมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้อะไรก่อนก็คือแน่นอนความสงบก่อนจิตเราก็เริ่มรู้จิตก่อนวุ่นวายจิตนี้ก็เริ่มเข้าที่สภาวะธรรมต่างๆเกิดขึ้นเราก็เริ่มเข้าที่กำหนดได้กำหนดรู้ญาณปัญญาก็ค่อยๆพิจารณาพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งเราก็สามารถ ละกิเลสละทั้งหลายละกิเลสทั้งหลายนั้นได้อย่างสิ้นเชิงนั่นเองก็คือสุดท้ายเราก็เข้าถึงพระนิพพานนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตศรัทธาประสาทะมีความเพียรพยายามปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆขออนุโมทนาสักวันหนึ่งเราก็ได้เข้าถึงพระนิพพานแน่นอน นะก็พอสมควรแก่เวลาต่อแต่นี้ไปเวลาที่เหลืออยู่จะได้จะปฏิบัติธรรมเล็กน้อยก็เพื่อที่จะทำใจให้สงบทำใจให้นิ่งแล้วก็พยายามเข้าใจสภาวะธรรมต่างๆอย่างตามความเป็นจริงสภาวะที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนั้นเองดังนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะนั่งกายให้สบายๆหรือถ้านอนอยู่ก็นอนให้สบายๆแล้วก็มารู้สึกตัวทั่วพร้อม น้อมจิตไปกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนจะอารมณ์กรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราคุ้นเคยก็ไปกำหนดรู้ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออกหน้าท้องที่พองยุบหรือสัมมาอรหังโตอะไรก็ได้ให้กำหนดรู้เพื่อให้เกิดความสงบทางจิตใจเมื่อเกิดความสงบของจิตเริ่มแล้วเราค่อยๆกำหนดรู้สภาวะอื่นๆที่มันเกิดขึ้น เมื่อกำหนดได้แล้วเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจกับมันไม่เอาสัญญามาใส่แล้วเราก็ไม่มีการปฏิกิริยาที่จะให้มันดีหรือเร็วหรือให้ช้าหรือเร็วแต่เพียงแค่กำหนดรู้ตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้
แล้วมันก็ดับไปอย่างนี้อืมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เป็นรูปสิ่งการที่เราไปใส่ใจก็คือเป็นนามสุดท้ายแล้วทั้งนามกับรูปมันก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นไม่มีตัวเราไม่ใช่เรากำหนดไปเรื่อยๆแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะก็ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก10 กว่านาที
พอสมควรแก่เวลานะสัพเพบุตตาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนารักังวันดามิสัมปโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเต แผ่เมตตากันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภัยอาปชาหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขิอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดไหว้พระพร้อมกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวังพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ